ติดเปียกไม่ไหวขอกินอีกซองหน่อยได้ไหมถ้านุชไม่รีบไปขอกินอีกซองแค่ซองเดียวมันไม่พอเพิ่มได้ไหมติดเปียกไม่ไหวเพิ่มให้อีกซองจะได้ไหมนุชรีบเปิดให้ไวถ้ายังไม่ไปจะสวบแขนนุชยังไวลองดูไหมอย่ามัวชักช้า